สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเนื้อหาที่เอาจริงๆนะครับมันอาจจะพลิกมุมมองการใช้ชีวิตประจำวันของเราไปเลยแบบหน้ามือเป็นหลังมือวันนี้เราจะมาถอดรหัสข้อมูลสำคัญที่ว่าด้วยศิลปะแห่งการรู้เท่าทันตนองค์ประกอบของฐานที่ตั้งแห่งอนุสติ6ฐานฟังชื่ออาจจะดูวิชาการนิดหนึ่งใช่ไหมครับแต่รับรองว่าบทสรุปของข้อมูลชุดนี้จะลบล้างภาพจำเดิมๆของสิ่งที่เราเรียกว่าการทำสมาธิไปอย่างสิ้นเชิงเลยปกติแล้วพอพูดถึงการฝึกจิตเรามักจะนึกภาพการนั่งขัดสมาธิหลับตาปี่อยู่ในห้องเงียบๆตัดขาดจากโลกภายนอกใช่ไหมครับแต่ข้อมูลที่เราจะมากางดูกันในวันนี้เนี่ยจะโชว์ให้เห็นเลยครับว่าการรู้เท่าทันตัวเองหรือ self awareness มันสามารถแทรกซึมเข้าไปในทุกจังหวะชีวิตของเราได้อย่างแนบเนียนเอาละครับลองมาดูกันว่าแนวคิดนี้จะเปลี่ยนวิธีที่เราลืมตาตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตในแต่ละวันได้ยังไงบ้างหลายคนคงเคยมีคำถามนี้ในใจใช่ไหมครับว่าการมีสติเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่เรานั่งนิ่งๆอย่างเดียวหรือเปล่านี่บอกเลยว่าเป็นความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยที่สุดเลยครับข้อมูลจากแหล่งอ้างอิงของเราท้าทายกรอบความคิดนี้แบบตรงไปตรงมาเลยเพราะในความเป็นจริงการมีจิตใจที่โฟกัสและตั้งมั่นไม่ได้แปลว่าร่างกายเราต้องถูกแช่แข็งไว้นะครับแต่สิ่งที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่คือการตระหนักรู้แบบพลวัตหรือ Dynamic Awareness ครับมันคือความตื่นรู้ที่พร้อมจะลุกขึ้นเดินทำงานและใช้ชีวิตไปพร้อมกับเราแบบเรียลไทม์นี่แหละครับกุญแจสำคัญที่ปลดล็อกการฝึกจิตออกจากห้องสี่เหลี่ยมแคบๆไปตลอดกาลเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดเราจะแบ่งการเจาะลึกเนื้อหาในวันนี้ออกเป็น5ส่วนแบบกระชับๆนะครับเริ่มจาก 1. ศิลปะแห่งการรู้เท่าทันตน 2. สติในการเคลื่อนไหว 3. สติในอิริยาบถประจำที่ 4. สติในการประกอบภารกิจและปิดท้ายด้วยส่วนที่ 5. บทสรุปของการบูรณาการชีวิตครับไม่ซับซ้อนเลยครับตามมาดูกันทีละสเต็ปได้เลยมาเริ่มปูพื้นฐานกันที่ส่วนแรกเลยครับศิลปะแห่งการรู้เท่าทันตนคีย์เวิร์ดสำคัญของเรื่องนี้มีแค่2คำครับคือคำว่าต่อเนื่องและทุกขณะที่ตื่นเอกสารต้นฉบับย้ำชัดเจนมากครับว่าสติเนี่ยมันคือสภาวะการตระหนักรู้ที่ต้องไหลลื่นไปเรื่อยๆมันไปไกลกว่าแค่การมานั่งหลับตาเยอะเลยครับลองนึกภาพการแข่งขันวิ่งผลัดดูนะครับความรู้สึกตัวของเราก็เหมือนกับไม้ผลัดที่ต้องส่งต่อจากวินาทีนี้ไปสู่วินาทีหน้าจากแอคชั่นหนึ่งไปสู่อีกแอคชั่นหนึ่งประเด็นคือเราต้องห้ามให้ไม้ผัดนี้ร่วงลงพื้นเด็ดขาดการรักษาโมเมนตัมแบบไม่ให้ช็อตฟิลหรือขาดตอนเลยเนี่ยแหละครับคือความท้าทายระดับสุดยอดและเป็นศิลปะของการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงทีนี้เพื่อให้การวิ่งผลัดที่ว่านี้มันเกิดขึ้นได้จริงในชีวิตคนธรรมดาอย่างพวกเราแหล่งข้อมูลเขาก็เลยจับเอาโครงสร้างพื้นฐานของร่างกายมนุษย์มาซอยย่อยออกเป็น3โหมดหลักๆครับขั้นที่1คือโหมดเคลื่อนที่ขั้นที่2คือโหมดหยุดนิ่งและขั้นที่3คือโหมดทำภารกิจพอแบ่งแบบนี้ปุ๊บเราจะเห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่าไม่ว่าตอนนี้เราจะทำอะไรอยู่มันก็หนีไม่พ้น3โหมดนี้แน่นอนซึ่งแปลว่าอะไรครับแปลว่าเรามีสนามฝึกซ้อมให้เทรนตัวเองอยู่ตลอด24ชั่วโมงเลยไงครับขยับจังหวะให้เร็วขึ้นนิดนึงนะครับเข้าสู่โหมดแรกของเราสติในการเคลื่อนไหวเอาเข้าจริงการเคลื่อนไหวของคุณเรามันมีกับดักซ่อนอยู่นะครับลองดูทางซ้ายก่อนนี่คือการก้าวไปข้างหน้าหมายถึงเราต้องรู้ตัวทุกๆจังหวะที่เท้าก้าวออกไปจิตใจจดจ่ออยู่กับทิศทางที่เรามุ่งไปแต่อันที่พีคและปราบเซียนกว่าคือฝั่งขวาครับการก้าวถอยหลังรวมไปถึงการหันหลังหรือกลับตัวด้วยรู้ไหมครับว่าคนเรามักจะเผลอสติหลุดกันมากที่สุดก็อีตรงจังหวะที่มีการเปลี่ยนทิศทางนี่แหละครับแหล่งข้อมูลเขาถึงได้ขีดเส้นใต้หนาๆเลยว่าความรู้ตัวจะต้องไม่ขาดตอนเด็ดขาดแม้แต่ในเสี้ยววินาทีที่เรากำลังก้าวถอยหลังหรือหมุนตัวกลับสติต้องเกาะติดหนึบเป็นเงาตามตัวเลยครับเอาละครับจากโหมด Active เราลองดึงจังหวะให้ช้าลงนิดนึงมาสู่ส่วนที่3สติในอิริยาบถประจำที่ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงการค่อยๆลดระดับพลังงานทางกายภาพลงทีละสเต็ปครับแต่สิ่งที่ต้องโน้ตไว้ตัวโตๆเลยคือพลังงานกายลดลงได้แต่ระดับของความตระหนักรู้ต้องคงที่เต็ม 100% นะครับลองรู้จังหวะที่1การยืนเราต้องรับรู้ถึงร่างกายที่ตั้งตรงฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้นพอมาจังหวะที่2การนั่งเราก็ยังต้องรักษาความรู้สึกตัวตอนที่ทิ้งน้ำหนักตัวลงไปและจังหวะที่3ที่ถือว่าละเอียดอ่อนขั้นสุดคือการนอนครับมันหมายถึงการตามรู้ตั้งแต่เสี้ยววินาทีแรกที่แผ่นหลังเริ่มเอนลงไปสัมผัสเตียงลากยาวไปจนกระทั่งวูบลับไปเลยไม่ใช่ว่าทิ้งตัวลงปุ๊บปล่อยใจลอยตะเลิดเปิดเปิงปั๊บนะครับสติต้องคุมเกมอยู่ตลอดเส้นทางแห่งการพักผ่อนนี้เลยผ่านไป2โหมดแล้วมาถึงโหมดสุดท้ายที่ใกล้ตัวที่สุดในชีวิตประจำวันครับส่วนที่4สติในการประกอบภารกิจในเอกสารต้นฉบับเขาใช้คำที่น่าสนใจมากครับคือคำว่าการอธิษฐานการงานหรือ intentional work
ฟังครั้งแรกอาจจะดูเหมือนเป็นพิธีกรรมหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับแต่มันคือ how to การทำงานที่เวิร์กสุดๆในยุคนี้มันคือการเทความมุ่งมั่นตั้งใจและจดจ่ออย่างลึกซึ้งลงไปในสิ่งที่เราทำไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นการพิมพ์อีเมลตอบลูกค้าการยืนล้างจานในครัวหรือทำโปรเจกต์งานที่แสนจะซับซ้อนการอธิษฐานการงานก็คือการเอาใจไปผูกไว้กับงานตรงหน้าแบบ 100% ไม่แวะไปคิดเรื่องเมื่อวานไม่กังวลเรื่องพรุ่งนี้นี่แหละครับเคล็ดลับที่เปลี่ยนงานธรรมดาหรือแม้แต่งานบ้านที่น่าเบื่อให้กลายเป็นการเจริญสติชั้นยอดที่ได้ทั้งผลงานที่ดีและได้ความสตรองของจิตใจไปพร้อมๆกันมาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วครับกับส่วนที่ 5 บทสรุปของการบูรณาการชีวิตนี่คือไฮไลท์ของการสังเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาครับมันคือการจับเอาฐานที่ตั้งแห่งอนุสติทั้ง6ฐานมารวมไว้ด้วยกันตั้งแต่ก้าวไปข้างหน้าถอยกลับยืนนั่งนอนไปจนถึงการอธิษฐานการงานพอกางออกมาดูรวมๆแบบนี้เห็นอะไรไหมครับมันบอกเราว่าไม่มีช่องโหว่แม้แต่วินาทีเดียวในชีวิตที่จะหลุดลอดไปจากฐานทั้ง6นี้ได้เลยระบบนี้ถูกออกแบบมาได้ชาญฉลาดมากครับมันเหมือนเราเอาโซ่แห่งการตระหนักรู้มาร้อยเรียงเข้าด้วยกันแบบไม่มีข้อต่อที่หลุดลุ่ยเป็นการครอบคลุมแพทเทิร์นชีวิตของมนุษย์แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลยมีประโยคนึงที่สรุปใจความสำคัญได้ดีมากครับการบูรณาการสติเข้าไปในทุกมิติของชีวิตตั้งแต่การเคลื่อนไหวที่เรียบง่ายไปจนถึงการปฏิบัติงานที่ซับซ้อนบทสรุปตรงนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่าผลลัพธ์ของการทำตามฐานทั้ง6นี้อย่างสม่ำเสมอมันไม่ใช่แค่การได้ฟีลลิ่งความสงบแบบชั่วครั้งชั่วคราวนะครับแต่มันนำไปสู่ความมั่นคงทางจิตใจที่ยั่งยืนจริงๆมันช่วยให้เราตั้งรับกับทุกสถานการณ์ได้แบบไม่สติแตกและทำให้ทุกๆแอคชั่นของเราเป็นการกระทำที่ผ่านการคิดมาแล้วอย่างรอบคอบที่สุดครับแล้วมาถึงจุดนี้มีคำถามหนึ่งที่อยากฝากทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดตามกันดูครับชีวิตที่ดำรงอยู่ในปัจจุบันขนาดอย่างสมบูรณ์แบบจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรในก้าวต่อไปที่จะเกิดขึ้นหลังจากจบการเจาะลึกเนื้อหาในวันนี้ไม่ว่าก้าวต่อไปคือการลุกจากเก้าอี้การเดินไปหยิบแก้วน้ำหรือหันไปคุยกับคนข้างๆลองท้าทายตัวเองดูนะครับว่าเราจะสามารถส่งไม้ผลัดแห่งความรู้สึกตัวไปสู่แอคชั่นนั้นได้ทันทีเลยหรือเปล่าความรู้เท่าทันตนไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอคิวไปเข้าแคมป์ปฏิบัติธรรมนะครับแต่มันเริ่มต้นได้ทันทีตรงนี้และในก้าวต่อไปของเรานี่เองครับหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเปลี่ยนมุมมองในทุกๆก้าวของทุกคนได้นะครับ